นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง APS Channel นะครับกับพบกันในการ reaction นะผมวันนี้อยู่พี่แฮมนะครับกับการซีรีส์เรื่อง Revamp the Undead Story EP ที่3นะครับผมเรื่องราวกำลังนุ่มนิ่มน่ารัก EP ก่อนเดี๋ยวรอดูซิว่าแวมไพร์รวมตัวกันแล้วเนี่ยเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อเมื่อฮันเตอร์ออกล่านะครับผมแต่ก่อนเลยขอบคุณก่อนทาง GMTV แล้วก็ไอฉีอีที่อันนี้ทำ reaction ได้นะครับไปดูกันครับผมกับ Revamp the Undead Story ครับผม EP ที่3ไปเลยค่าสายเลือดของโชโนเอลจะหมดแล้วตอนนี้ผมยืนยันได้แล้วว่าพวกมันคือคนร้ายที่พยายามทำลายคาบเขียนแกลเลอรี่เพื่อปลดผนึกคำสาปของนายท่านครับแล้วแบบนี้ท่านจะยังไว้ใจพวกมนุษย์นี่อยู่อีกเหรอพอแล้วเคลียร์ไม่เป็นไรนะปันฉันจะปกป้องนายเองหลายเดือนก่อนหน้าใครอะไซซีเหรอSo good at being bad. มนุษย์เพศชายมนุษย์ชายไม่ได้เรื่องมีความเป็น GL เหรอต้องกินมนุษย์เพศหญิงอ๋อโดนมาหลอกฮันเตอร์ลิปสติกน้อยนะคะตรงนี้อะค่ะมันมีรอยแป้งสีแดงๆอยู่ให้เกียรติชนแก้วของฉันได้ไหมคะคุณแวมไพร์คนสวย
เสร็จโดนฆ่า ต้องกระสุนอะไรด้วยไหมอะเจาะหัวเลยเหรอ โอ้โห โหดมาก ไม่ตายว่ะเจาะหัว ต้องใช้เงินนะปากปก พวกแกเองสินะ ที่ตามล่าสังหารพี่น้องตระกูลข้า ถ้าใช่แล้วจะทำไมอะ ฉันจะทำให้ดูว่า นักล่าตัวจริงเป็นยังไง ท่าเตะเหมือนเต้นลีลาดมาก ใส่สีอุ้ย มึงจะยิงตำเชี่ยเลยนักหนาวะกระสุนมันมีจำกัดกว่ากูจะผลิตได้นึงเนี่ย แล้วมึงจะตบกูทำเฮียอะไรล่ะ กูก็ยิงให้มึงอยู่ไหมเนี่ย มันหนีไม่ได้เลยโง่ เล่นจุดตายบ้านพ่อมึงอ่ะกระสุนกูมันดียิงนัดเดียวก็ตาย ดีมากมั้งไอสัตว์วิ่งแย่เลยไอ้เฮีย ถ้ามึงจะเถียงกันอ่ะ กลับไปเถียงกันที่เขากูเคยบอกแล้วไง เวลาออกฟิลอ่ะ ให้โฟกัส อย่าเล่น บอกอีกรอบแล้วออกฟิลอะโอ้ครับ เป็นอะไรไหม นี่ขนาดตลกเหรอ ถ้าฆ่าเชื้อที่แพ้แล้วก็คงไม่เป็นไรอะเหลือข้อเท้าอะที่แพงนิดหน่อย ขอโทษที่ทำท่านะเจด มันพายเลือดบริสุทธิ์ฤทธิ์มันเยอะมาก กระสุนประดิษฐ์ที่ให้มาทดลองใช้อ่ะ ไม่เวิร์กนะแคสเตอร์ เอ็นไหมไอ้เฮียเขาบอกไม่เวิร์กไอ้ควายเฮียกูรู้ผิดไหมเชี่ย ปล่อยเป้าหมายไปอย่างนั้นอ่ะ ทางนั้นคนเดียวจะจัดการไหวเหรอ แวมไพร์เลือดบริสุทธิ์ มันอันตรายมากนะเจ ไม่ต้องห่วงหรอก ใครอีกคนนึงอยู่ทางนั้นล่ะ ใคร ยัง อะ ไงอ่ะแวมไพร์ตัวนั้นก็ไม่รอดแน่ เหลือแค่รามินนารุก็คือ ลามินคุณไม่ต้องจ้องผมขนาดนี้ก็ได้ ก็คือ รับ คอนเฟิร์มเลยว่าปันเป็นแวมไพร์เอ้ยไม่ใช่ปันเป็นฮันเตอร์ แล้วแล้วนี่แผลภายนอกก็ไม่เห็นแล้วด้วย ตายแล้ว แต่แผลข้างในอ่ะ รามิน เมย์กินรักษาให้ไม่ได้หรอกนะอุ้ยโอ้ลามิน ก็คือเด็กบ้านเด็ก อะไร กับพาไปฮันเตอร์กันหมดอ่ะ คุณฉันก็จะรักษาแผลในใจให้นายไง นายคงตกใจมากสินะปัน ไม่เป็นไรแล้วนะ ฉันจะปกป้องนายเสมอ ตราบเท่าที่นายต้องการ ก็คือตอนเนี้ฮันเตอร์จะไม่ฆ่าก็เพราะฮันเตอร์ตกหลุมรักเนี่ยแหละ คุณรามิน ทำไมคุณถึงต้องปกป้องผมขนาดนี้ด้วย เลือดของผมมันสามารถฟื้นฟูพลังให้กับคุณได้ใช่ไหมครับ ไม่ใช่หรอกปัน นายสำคัญกว่านั้น สำคัญยังไงอะครับ
สำหรับฉัน นาย เป็นคนรักของฉัน ในอนาคต ขออนุญาตเข้าไปนะครับ ไม่อนุญาต คุณเมทัศน์เข้ามาได้เลยครับ คือว่า ผิดจังหวะตลอด ผมเข้ามาผิดเวลาหรือเปล่าครับ มาก ไม่ครับ แล้วมีอะไรล่ะ เข้ามาทำอะไรหล่อๆตัวนี้ TR ฟื้นแล้วครับนายท่าน เข้ามาทำ ท่านจะดุ หล่อๆ ด่า หรือจะลงโทษอะไรผมก็ทำมาเถอะ อย่ามาเงียบใส่ผมแบบนี้ มันอึดอัด นายนั่นแหละ ที่ต้องเป็นฝ่ายขอโทษ รู้ตัวบ้างไหมว่าทำอะไรลงไปบ้างอะอะไร อาการของคนพวกนั้นเป็นไงบ้าง คนที่นายท่านช่วยไว้ก็บาดเจ็บเล็กน้อยครับ ส่วนคนที่คุณปันช่วยไว้ก็ ถึงจะบาดเจ็บสาหัส แต่ตอนนี้พ้นขีดอันตรายแล้วครับ ตอนนี้ผมให้ทุกคนพักรอดูอาการอยู่ที่โรงพยาบาลของเมคินครับไว้ในท่านได้พลังทั้งหมดกลับคืนมาเมื่อไหร่ค่อยหาวิธีจัดการต่อครับ ฉันขอบใจพวกนายทั้งสองคนมากนะ แล้วก็ขอบใจนายด้วยคีอาที่ยังเชื่อฟังฉันอยู่บ้าง ไม่ได้ฆ่าพวกมนุษย์ทั้งหมดจริงๆ อย่างที่พูดไว้ แต่ผมก็ยังยืนยันคำเดิมนะ ว่าผมไม่ได้เห็นด้วยกับกฎของนายท่านเลยสักนิด ในเมื่อไอ้พวกมนุษย์เนี่ย มันไม่มีกฎในการสังหารพวกเรา เราก็ไม่ควรที่จะต้องมีกฎในการไว้ชีวิตพวกมนุษย์พวกนี้เหมือนกัน มนุษย์ไม่ได้เลวร้ายไปซะทุกคนหรอกนะคีอาท่านกำลังจะบอกว่าปันไม่เหมือนคนอื่นเลยสิ คนดีๆที่ไหน จะไม่ยอมใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับแวมไพร์ ถ้าไม่ใช่ฮันเตอร์ปลอมตัวมา ท่านไว้ใจพวกมนุษย์มากเกินไปแล้ว ฉันว่าคำพูดของนายมันชัดจะเกินไปหน่อยแล้วนะเคียร์ เอาเป็นว่า ฉันจะเก็บเอาความเป็นห่วงของนาย เอากลับไปคิดแล้วกันนะ อะไร ใคร ใคร เป็น ว่าผม ห่วง เป็นห่วง ผมก็แค่ไม่ถูกชะตากับไอ้คนของท่านแค่นั้นเอง ถ้างั้น เรามาเข้าเรื่องพิธีถ่ายคืนพลังให้กับนายท่านดีกว่าเคียร์เมคิน พวกนายสองคนพร้อมเข้าพิธีเมื่อไหร่ เลือดกำเดาไหลบ่อยนะเราเนี่ย ดูสวนกุหลาบ คุณรู้ได้ไงอะว่าผมชอบดอกกุหลาบ ถ้าฉันจะบอกนายว่า ฉันมีพลังอ่านใจได้ นายจะเชื่อฉันไหม งั้น ตอนนี้ผมคิดอะไรอยู่ ที่รามินหลอด จริงๆ ผมมีความฝันนะ ผมฝันว่าอยากมีบ้านเล็กๆที่สงบ ปลูกดอกไม้
นั่งดูพระอาทิตย์ตกดิน ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายแล้วก็อยู่กับคนที่ผมรัก ท แล้วที่นี่เป็นเหมือนที่นายฝันไว้ไหมปัน นายชอบที่นี่ไหม ำถ้าใช่ก็คนรักอยู่นี่แหละ นี่คุณกำลังจะล้างผมไว้งั้นเหรอ หรือว่า คุณมีพลังอ่านใจผมได้หึแล้วฉันล้างนายไว้ได้ไหมล่ะ คุณว่ามันไม่แปลกเหรอ ที่มนุษย์ธรรมดาจะอยู่ร่วมกับแวมไพร์ ท่านกำลังจะบอกว่า ปันไม่เหมือนคนอื่นเลยสิ คนดีๆที่ไหนวะ จะไม่ยอมใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับแวมไพร์ ฉันว่าไม่แปลกแต่สำหรับนายอะ ขอให้ฉันติดต่อนายบ้างได้ไหม ฉันไม่อยากให้นายหายไปอ่ะ ต่อให้นายจะไม่อยู่ที่นี่ ขอแค่ฉันได้ยินเสียงของนาย ได้ส่งข้อความหาบ้างก็ยังดี แล้วคุณใช้เป็นเหรอครับ นายก็สอนฉันสิ สอนงั้น ผมจะเมมเบอร์ผมก่อนแล้วกัน จับมันพายมาทดลองดูผล เฮ้ย มึงอย่ายิงมั่วซั่วดิวะ กระสุนมีจำกัดนะเว้ย ก่อนเป็นห่วงกระสุนเนี่ย เป็นห่วงชีวิตกูก่อนไหม ควาย กระสุนแบบแรกนะ ฉันจะเน้นไปที่แรกศักดิ์สิทธิ์เป็นกระสุนสีทอง เวลายิงออกมาจะเป็นพลังแสง เน้นไปที่จำกัดการเคลื่อนไหวของศัตรู พวกมันนะจะเป็นอัมพาตไปชั่วขณะทำให้ล็อกเป้าหมายได้ง่ายยิ่งขึ้น กระสุนแบบที่ 2 ฉันจะเน้นไปที่แล่เงินเป็นหลัก นัดเดียวเจาะ เวลายิงเนี่ยจะได้ไม่เปลืองกระสุนด้วย ไอ้เหี้ย กูเกือบตายหาแล้วไม่ไรไอ้สัตว์ ฉันขอเวลาพัฒนากระสุนอีกนิดนึงนะ ฉันคิดว่าฉันกำจัดพวกมันได้หมดแน่นอน ไม่ต้องห่วง เจดนายคิดว่าไง นายก็ลองปรับปรุงกระสุนนั้นให้มันดีขึ้นก็แล้วกัน ส่วนเรื่องแผนพัฒนาอาวุธอื่นๆเนี่ย นายส่งไฟล์มาให้ฉัน เดี๋ยวฉันส่งให้เจดเอง เจด ต้องรอให้กูตายก่อนมั้งถึงจะทำกระสุนเสร็จอะ เจดหยุดก่อน จะไปไหนอ่ะ ฉันไม่อยากรออีกแล้ว ฉันจะไปฆ่ามันด้วยตัวของฉันเอง ถ้าเราฆ่าผู้นำแบบมันได้ เรื่องทั้งหมดจะได้จบลงในเอลี นายรู้ใช่ไหม ว่ารามินไม่เหมือนแวมไพร์ตัวอื่นที่เราเคยฆ่ามา เจดฉันรู้ว่าตอนนี้นายกำลังเสียใจแล้วก็ร้อนใจมากๆ แต่นายต้องใจเย็นกว่านี้นะเจดเพราะตอนนี้ถ้าเราเสียนายไป เราทุกคนก็จะพังกันหมด ขอร้องเลยเจดทำตามแผนที่เราเตรียมกันไว้ได้ไหม แต่ถ้านายอยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติม ฉันจะเป็นคนหาให้เอง
ารถติดต่อเลขหมายปลายทางได้ในขณะนี้ น้องชายมาหาไม่เจอพี่ Not possible to reach พี่ไม่อยู่ ค่ะ ไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทาง อยู่ไหนพี่ปานทำไมถึงแบบไม่ตอบรับทำไมถึงต้องหลีกหนีขอโทษนะครับ น้องครับ ยังมีเยลลี่องุ่นเหลืออยู่ไหมครับ เจอครั้งแรก แบบนะพี่เดี๋ยวผมไปเติมให้ อ่ะใครที่เชียร์บาร์โค้ดคีอาเมคินเธอมันคือคู่นี้จ้ะ คุณหมอชอบทานองุ่นเหรอครับ ครับผม เมคินปกป้องค่ะ กินแล้วจิตใจมันสงบดีอะเวลาเจอเคสคนไข้ที่ประสบอุบัติเหตุที่เข้ามาเยอะเนี่ย หมอก็จะสติแตกนิดหน่อยอะก็เลยต้องกินองุ่นพวกนี้แหละ เหมือนดื่มไวน์ย้อมใจไง จะได้มีสมาธิโฟกัสกับคนไข้ตรงหน้า คุณหมอไม่ได้กลัวเลือดใช่ไหมครับ หมอที่ไหนจะกลัวเลือด ไม่มีหรอก ผมไม่คิดว่าคุณหมอกลัวเลือดคนไข้ที่ประสบอุบัติเหตุซะอีก ทั้งหมด 139 บาท 50 สตางค์ครับ ครับ เรียบร้อยครับ ขอโทษนะครับหมอที่เติมของช้า ไว้เขาวหน้าที่ผมจะเติมเยลลี่แล้วองุ่นที่คุณหมอชอบไว้ ไม่ให้หมดเชลฟ์นะครับ ครับ ปกป้อง แบมือให้หมอหน่อยดิป้อง คุณหมอรู้ชื่อผมได้ไงอ่ะ โห ช่างสังเกตได้ไหม อ๋อ ป้ายชื่อ ยังเป็นเด็กนักเรียนอยู่เลย สูบบุหรี่มันไม่ดีนะ เอางี้ ถ้าอยากสูบเมื่อไหร่อ่ะ ลองกินเจ้านี่ดู หมอไปก่อนนะ ไม่ต้องกลัวนะ ฉันเคยผ่านมาแล้ว ที่จริงก็ไม่เจ็บเท่าไหร่ ผมไม่ได้กลัวเจ็บ ผมแค่ไม่ถูกกับไอ้นั่น เป็นแวมไพร์ภาษาอะไรกลัวเลือด เสียชื่อหมดเฮ้ยกลิ่นใช้ได้นี่ ตอนทำพิธีก็กลบกลิ่นเลือดของตัวเองให้ดีก็แล้วกัน คืนฉันเผลอควบคุมตัวเองมันไม่ได้เมื่อไหร่ เลือดนายได้หมดตัวแน่ คีอา ไม่ต้องกลัวนะปัน มีเมทัศน์อยู่ด้วย ครั้งนี้มันจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบครั้งที่แล้วแน่ คุณปันไม่ต้องกลัวนะครับ หลังจากทำพิธีเสร็จ ผมจะจัดการสองคนนั้นเอง แล้วจะให้ผมทำอะไรครับ ช่วยอยู่ดูแลฉัน ได้ไหม ได้ครับ อุ้ย ไปเถอะครับนายท่าน ตอบง่ายมาก ได้เวลาทำพิธีแล้ว อย่าบอกนะปันจะเหมาเรียบค่า4 ตัวพร้อมกันปรึบ เอาดีๆสิคุณรามิน รู้ได้ไงอ่ะว่าผมชอบดอกกุหลาบ นี่นายไม่เชื่อฉันจริงเหรอ ว่าฉันอ่านใจได้อะ กลิ่นของนายอ่ะ มันเหมือนกับกลิ่นดอกกุหลาบนี่
ผมไม่เห็นได้กลิ่นอะไรเลย อีกนิดนึงก็จะจูบละ สัญชาตญาณการดมกลิ่นของแวมไพร์ไม่พลาดหรอกนะ กลิ่นของนายอะเหมือนกลิ่นดอกกุหลาบ เวลาที่ฉันเห็นดอกกุหลาบพวกเนี้ยฉันก็เลยคิดถึงนายไง เชื่อคุณก็ได้ นายทำอะไรอ่ะ ก็ถ้าคุณบอกว่าคุณเห็นดอกกุหลาบแล้วคิดถึงผมเลยขอถ่ายรูปนี้เก็บไว้เวลาคิดถึงคุณ นายถ่ายรูปฉันไม่ติดหรอก เพิ่งรู้เมื่อกี้เห็นไม่เห็นรูปในภาพเหมือนกัน แต่ว่าฉันถ่ายนายได้นะ แล้วคุณถ่ายเป็นเหรอ ฉันก็ทำตามนายไง ก็ทำให้มันดีๆสิครับ นี่ตั้งกล้องอย่างนี้ แล้วคุณก็กดตรงกลาง เพราะว่าเมื่อกี้ไม่เห็นเลยอยู่ในภาพ อ๋อ คือถ่ายไม่ติด เป็นแวมไพร์ถ่ายรูปไม่ติด รัวไปไหนเนี้ย คุณจะถ่ายกี่รูปเนี่ย พอได้แล้ว ผมเมทัศน์เองครับ คุณปัน ครับ ตอนนี้นายท่านรามินหมดแรงนอนพักอยู่ที่ห้อง ผมรบกวนคุณปันช่วยไปดูแลนายท่านทีนะครับ ผมขอตัวไปดู2 คนนั้นก่อน ได้ครับ หมดแรงจริงหรือหมดแรงหลอก ฉันอยากรู้เลย อุ้ยเห็นไหมหมดแรงหลอก คุณไหนบอกว่าทำไม่ดีทั้งหมดแล้วไง คุณนี่คุณโอ้ย ทำเป็นแวมไพร์ละเมอกอด โอ้ย จะท่านี้ทั้งคืนเลย คุณทำอะไรของคุณเนี่ย ปล่อยผม คุณ ก็นายกำลังจะ Morning Kiss ฉันไม่ใช่เหรอ มอร์นิ่งคิดอะไรของคุณ เราไม่ได้เป็นอะไรกันสักหน่อย งั้นลองเป็นอะไรกันดูไหมล่ะ คุณไม่อ่ะ คุณปล่อยผม ฉันยอมปล่อยนายก็ได้ แต่ต้องมีข้อแลกเปลี่ยน ถ้านายยอมให้ฉันบีบแก้มนาย ฉันจะยอมปล่อยนายไปดีๆ อะไรของคุณเนี่ย ไม่อ่ะ งั้น
เปลี่ยนเป็น Morning Kiss แทนแล้วกัน จะได้จูบไหม มีคนขัดตลอด ผมจะยอมให้คุณบีบแก้มผม แต่ผมให้ครั้งเดียว แล้วก็5 วินาทีเท่านั้น ก็เหมือนสลับเป่าแน่เลยอ่ะ 1 2 3 4 5 น่ารักว่ะแวมไพร์มีความสุข กำลังส่งข้อความหาใครอ่ะ ขอโทษทีครับคุณเกียร์แต่นี่เป็นเรื่องส่วนตัว ความลับเยอะจังเลยนะ อย่าให้ฉันจับได้คาหนังคาเขาก็แล้วกัน ฉันน่ะมันเป็นพวกเซนส์ไว จมูกดีซะด้วย แต่มองอย่างกับปันก็เป็นฮันเตอร์อะแล้วถ้าเปิดฉากมาตอนนั้นเนี่ย เป็นอะไร ทำไมไม่กล้าสู้หน้าในท่านเลย หลบสายตาทำไม รู้ว่าไปทำอะไรผิดมา อะไรเคียร์ ผมกำลังเห็นมนุษย์คนนี้ ส่งข้อความหาใครบางคน ผมกำลังส่งข้อความหาน้องชายผม เขาเป็นห่วงที่ผมหายไป และผมก็ไม่ได้ติดต่ออะไรกับเขาเลย โกหก เส้นฉันมันบอก ว่านายกำลังส่งข้อความหาพวกนักล่าพวกนั้นแน่นอนสารภาพมาซะดีๆว่านายก็เป็นพวกเดียวกันกับพวกนั้น ฉันสัญญา ว่าจะไม่ฆ่านายให้ตายแบบทรมาน โทรสายหาน้อง เคียร์ถ้าไม่มีหลักฐาน ก็ไม่ควรกล่าวหาใครลอยๆหรือเปล่า เซ็งเคียร์ ได้ งั้นเดี๋ยวผมจะหาหลักฐานมาให้ดู ไม่เชื่อ เดี๋ยวต้องหามาเจอหน้าเลย งั้นผมขอตัวไปเข้าเวรก่อนนะครับ ผมเองก็ต้องไปด้วยเหมือนกันครับ พอดีวันนี้มีนัด ฉันขอถามอะไรนายสักข้อได้ไหม ตอนนี้ฉันไว้ใจนายได้หรือเปล่า ผมไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไร หากจะฆ่าฉัน ต้องใช้แลกเงินบริสุทธิ์ ปักเข้าไปที่กลางหัวใจของฉัน แต่ตอนนี้ผิวหนังของฉัน แข็งเหมือนกับเกราะ อาวุธที่เหมาะสมที่สุด คือมีดเงิน แล้วคุณมาบอกผมทำไมอะ ของที่เธอถนัดซะด้วย เพราะฉันอยากให้นายรู้ว่าฉันไว้ใจนาย ชีวิตของฉัน อยู่ในกำมือของนายแล้ว
นี้มีชื่อว่า Moonstruck ค่ะ ฉันรู้จักเจ้าของนะคะ ถ้าคุณสนใจ ฉันสามารถแนะนำให้ได้ คุณนัดผมออกมา มีธุระอะไรหรือเปล่าครับ พอดีทางแกลเลอรี่ของเราเนี่ยกำลังเตรียมเปิดนิทรรศการใหม่ค่ะ คุณเจเลยอยากให้ฉันติดต่อคุณเผื่อคุณจะมีคอลเลกชันที่แมทกับทีมของเรา แค่ประสบการณ์ครั้งก่อนเนี่ย พวกคุณยังไม่พอกันอีกเหรอครับ คุณเวทัศน์เนี่ยเป็นคนตลกมากๆเลยนะคะ แล้วไม่ทราบว่าผลงานชิ้นนั้นซ่อมเสร็จหรือยังคะพอดีฉันติดต่อทีมช่างไม่ได้เลย ผมบอกคุณแล้วไงครับ ว่าผมรับผิดชอบเอง แปลว่าพวกคุณไม่จำเป็นต้องรับรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องของผมแล้วครับ มีธุระอะไรอีกไหมครับ ถ้าไม่มีผมขอตัวก่อน ถ้าอย่างนั้นฉันขอคุยเรื่องคนของฉันที่ส่งไปหาคุณเมื่อ2 วันก่อนค่ะ ช่วยอัปเดตให้ฉันฟังได้ไหม ว่าตอนนี้พวกเขาเป็นยังไงบ้าง เป็นแค่เด็กแบบล่าแวมไพร์แต่ขับรถสลูใช่ไหม ผมซ่อมเกาะกับเปลี่ยนกระจกให้คุณเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ส่วนภาพวาดด้านในอะผมพยายามวาดภาพของคุณทับลงไปเท่าที่ผมจำได้ละยังไงคุณลองตรวจดูก่อนก็ได้ว่าโอเคไหม นายจะไปจากที่นี่จริงๆเหรอปัน หน้าที่ของผมกับพิธีคืนพลังของคุณเสร็จแล้ว ส่วนภาพวาดผมก็ซ่อมเสร็จแล้ว ผมไม่มีความจำเป็นที่ต้องอยู่ที่นี่ต่อแล้วครับ แก้มน่าจะนุ่มเนาะ งั้นถ้าฉันขอให้นายว าดรูปฉันขึ้นมาใหม่ล่ะ มันพอจะต่อเวลาให้ฉัน อยู่กับนายนานขึ้นได้ไหม ผมว่ารูปไม่เป็น แต่ผมไม่มีผ้าใบสำหรับวาดภาพนั้นนะครับ ใช้สมุดบันทึกเล่มนี้ของนายก็ได้ เอ้ยเฮ็ดจอดดิเอ้ยถ่ายรูปไปไหนถ่ายรูปไปไหนได้ฝีมือเฮ้ยตาบอดเลยกูอ่ะเป็นไงเฮ้ยสุดยอดไปต่อไปเติมเหล้าก่อนไปกินต่อสับของแก๊งฮันเตอร์ โอ้เมาแต่หัวค่ำเลยเหรอ เจดอะ น่าจะอยู่ในห้องทำงานมั้งอะเจ๊ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอะแต่ว่าวันนี้ทั้งวันผมยังไม่เห็นเลยอะเอ้ยทนโอ้โห เจดนายอยู่ที่ไหนอะ มีธุระด่วนอะไรหรือเปล่า ก็พวกเราอะที่ส่งไปทำภารกิจที่นั่น ทุกคนยังไม่ตายเจด เธอหมายความว่าไง พวกนั้นไม่ได้ฆ่าพี่น้องของเรา ผ
คืออะไรมาบุกเหรอมาเตือนเหรอเจนพวกมันมาที่นี่ เอลิ โอ้ยจำโม่อีกแล้ว เพราะคำพูดของคีอาเหรอ นายถึงจะไปจากที่นี่อะมันมีเหตุผลอยู่ ที่คีอาเกลียดมนุษย์ ฉันเคยบอกนายไปแล้วใช่ไหม ทั้งคีอา เมคินและเมทัศน์พวกเขาเคยใช้ชีวิตเป็นมนุษย์มาก่อน เมทัศน์เคยมีศักดิ์เป็นเจ้าชาย และผู้นำกองทัพ ก็ว่ามัน ในวาระสุดท้ายของการเป็นมนุษย์ของเขา ดูยิ่งใหญ่มาก เขาถูกทหารข้างกายที่ไว้ใจทรยศหักหลัง ฉันเลยมอบชีวิตอันเป็นนิรันดร์ให้กับเขา พูดไปแล้วนึกถึงตัวเองเลย ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เมทัศน์ก็ปฏิญาณว่าจะรับใช้ และเป็นบริวารที่จะประพฤติตามกฎของฉันอย่างเคร่งครัด ส่วนคีอาผู้น่าสงสาร เขาเป็นเพียงทาสที่ถูกล่อลวงไปสังหาร มนุษย์พวกนั้นเชื่อว่าการอาบเลือดของเด็กบริสุทธิ์จะช่วยคงความเยาว์วัย เมทัศน์เป็นคนไปเจอเขา ฉันบอกกับคีอาว่าเขาจะไม่เป็นไร ฉันเลยมอบชีวิตใหม่กับเขา หลังจากนั้น เขาก็รัก และติดตามฉันตั้งแต่นั้นต้นมา แล้วคุณเมคินล่ะครับ เมคินเป็นทหารหน่วยแพทย์ในสงคราม เขาถูกยิง ระหว่างที่เข้าไปช่วยเพื่อนทหารของเขา แผลของเขาติดเชื้อ จนได้รับความเจ็บปวดแสนสาหัส แต่เขาก็พยายามเดินทางกลับบ้าน เพื่อไปร่ำลาครอบครัว พวกฉันก็เลยช่วยเขาอะแต่เมคินยังไม่รู้จักวิธีควบคุมสัญชาตญาณของตัวเอง แทนที่เขาจะได้รับคำล่ำลาจากครอบครัว แต่เขากลับทำให้ชีวิตของคนในครอบครัวทุกคนต้องจบลง เป็นไง ได้หลักฐานเด็ดๆที่ตั้งใจหามาไหม พวกเขาทุกคนล้วนน่าสงสาร แต่นายรู้ไหมปันว่าใครที่น่าสงสารที่สุด ก็ฉันไงล่ะปัน ฉันกลายเป็นแวมไพร์ที่น่าสงสารที่สุด ถ้าสุดท้ายแล้ว นายตัดสินใจที่จะทิ้งฉันไป ต่อให้นายไม่มีเหตุผลที่จะอยู่ที่นี่ แต่นายช่วยอยู่กับฉันต่อได้ไหม เพราะอะไรล่ะครับคุณรามินทำไมคุณถึงอยากให้ผมอยู่ที่นี่ด้วยกับคุณมากขนาดนี้ ถ้าฉันบอกความรู้สึกกับนายไป นายจะเชื่อฉันไหม งั้นคุณก็ลองบอกความรู้สึกของคุณมาก่อนสิ ผมจะได้ตัดสินใจ ว่ะ สู้อ่ะ ว่าผมจะทำยังไงดี สู้มือมาก จะมีใครมาขวางอีกไหม ไม่มี
ฮ้ยเดี๋ยวก่อนพี่บุญเล่นร้องไห้เลยเหรอโอ้ครับคุณรามิน ผมจะอยู่ที่นี่ต่อคุณ ขอบคุณนะปัน เป็นลมใต้เงาของแสงจันทร์เมื่อในค่ำคืนนี้ ส่งความให้ปันแล้ว ถึงเวลาของเธอแล้ว เจดนี่มันดึกมากแล้วนะแล้วกลับมาที่นี่ทำไมอีกอะ ใคร คุณพ่อไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ หลังจากที่คุณพ่อตื่นขึ้นมา ผมจะฆ่าล้างแวมไพร์พวกนั้นให้หมด โดยเฉพาะสายเลือดโสโครกชูโนเอลผมสัญญา คุณ คุณ ผมหนาว นายท่านชอบคุณปันมากเลยสินะครับ คือผมจะขอตัวกลับบ้านก่อนอะยังไงผมจะรีบกลับมาแน่นอน โอเคครับผม กลิ่นของนายเหมือนกลิ่นดอกกุหลาบนะ ฉันดมกลิ่นแล้วฉันไม่พลาดหรอก โอ้ยคนอะไรมันจะเหมือนกลิ่นดอกกุหลาบขนาดนั้นแวมไพร์จะได้กลิ่นขนาดนั้นหรือเธอฉีดดิกทีโรสหรือเปล่าก็ไม่น่าใจกลิ่นของปันมาถึงดอกกุหลาบเลยขนาดนั้นนะฮะเมื่อกี้นะฮะทุกคนน่าสงสารหมดแวมไพร์ที่มาที่ไปของแวมไพร์น่าสงสารทุกคนนะครับคนนึงเป็นเจ้าชายโดนเพื่อนหักหลังคนนึงเป็นหมอนะครับผมช่วยคนไม่ได้โดนป่วยก็เลยต้องแบบถูกปรับเลยให้พรไม่ใช่ให้พรหรือทำให้กลายเป็นแวมไพร์นะครับผมอีกคนนึงเป็นทาสก็ทำให้เป็นแวมไพร์แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคนน่าสงสารที่สุดอะคือฉันเองรามินเพราะว่าถ้าฉันขาดเธอไปอะแล้วเธอไม่อยู่กับฉันอะฉันจะน่าสงสารที่สุดเลยโธ่แวมไพร์นี่มันประโยคจีบคนหรือเปล่าเนี่ยฉันงงไปหมดละประโยคง้องอะไม่ให้ปันไปไหนอยากให้ปันอยู่ที่นี่ไม่อยากให้ปันทิ้งฉันไปอะไรเงี้ยแต่ก็ลืมคิดไปว่าปันเนี่ยแหละถือมีดรอเสียบแกอยู่จ้ะพอเรื่องเปิดมาใน EP นี้นะครับผมเนี่ยก็คือทำให้เห็นเลยว่าจริงๆแล้วว่าคนที่ฆ่าน้องไซซีแล้วกันคุณลิลลี่ที่เป็นแวมไพร์เนี่ยก็คือน้องปันของเรานั่นแหละเป็นคนเก็บศพนะครับผมฆ่าทิ้งโดยการใช้มีดเงินเลยไม่แน่ใจว่าตัวอย่าง EP หน้าที่บอกว่าปันขอเวลากลับที่บ้านนิดนึงนี่คือว่าฉันจะกลับไปเอามีดหรือเปล่าเพราะว่า EP เนี่ยตอนท้ายเนี่ยเจดส่งภารกิจมาแล้วว่าปันมันเป็นหน้าที่ของเธอละที่เธอต้องจัดการกับแวมไพร์ตัวนี้อะไรเงี้ยเพราะตอนที่เจดเข้ามาที่ร้านรวมพลคนฮันเตอร์เนี่ยก็คือว่าขนนกอีการ่วงเต็มเลยก็รู้แล้วโดนแวมไพร์บุกละวิธีเดียวที่จะชนะก็คือต้องให้แวมไพร์ตายให้ได้โดยการที่ให้ปันซึ่งเป็นสายสืบอยู่ในนั้นเนี่ยจัดการฆ่าแวมไพร์ที่ต้นตอซะดีกว่านะครับผมโดยการใช้มีดเงินฆ่าซะซึ่งตัวของรามินเองไม่รู้เรื่องนี้รามินค่อนข้างจะไว้ใจมากว่าวิธีฆ่ายังไงบอกไปเรียบร้อยหมดนะว่าต้องฆ่าด้วยโลหะเงินนะครับผมเงินบริสุทธิ์ทำเป็นมีดถึงจะเจาะตัวฆ่าได้ทำเป็นแบบปกติมันจะเจาะตัวฆ่าไม่เข้าอะไรเงี้ยคือบอกซะหมดนะไว้ใจมากเดี๋ยวลองดูซิว่าถ้าสมมติวันหนึ่งเขารู้ขึ้นมาว่าปันเป็นฮันเตอร์ตัวของรามินจะรู้สึกยังไงบวกกับการที่ว่าเรารู้สึกว่าตัวของปันเองจะเป็นฮันเตอร์ที่ไม่สุดทางอ่ะคือเหมือนกับไม่ได้เป็นฮันเตอร์แบบเพียว100%แบบจะฆ่าเธออะไรอย่างเงี้ยฉันว่าคงไม่เพราะว่าด้วยความที่ว่าตัวของปันเองเริ่มรักตัวของรามินแล้วนะครับผมใน EP นี้ก็จะเริ่มเห็นว่าเขาเริ่มหวั่นไหวภาพในหัวที่เขารู้สึกว่าเขาได้นอนอะไรกับรามินมันยังเข้ามาอยู่ตรงนั้นแม้กระทั่งฝันแล้วก็ทำปากจุ๊บๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาเอารามินออกไปจากความคิดเขาไม่ได้ความรักในใจเขาไม่ได้เพราะฉะนั้นมันยากมากที่เขาจะแบบทำเต็มที่เพื่อจะกำจัดรามินอะไรอย่างเงี้ยเราคิดว่าสุดท้ายแล้วเขาก็ต้องยอมแล้วก็
อาจจะมองแวมไพร์ในอีกมุมหนึ่งแต่มันต้องมีจุดเคลียร์ปมเนาะหมายความว่าตัวรามินต้องรู้ก่อนว่าทำไมตัวของปันถึงเป็นแบบนี้แล้วรามินก็ต้องเข้าไปช่วยฮิวในจุดนั้นนะว่าทำไมปันถึงกลายมาเป็นฮันเตอร์แบบนี้และเก็บแวมไพร์เพราะอะไรแต่อยากจะเห็นบาทหลวงที่นอนอยู่บนเตียงเนี่ยก็เข้าใจแล้วว่าพี่แบมบอกมันต้องมีคนอยู่เบื้องหลังที่เป็นคนก่อตั้งฮันเตอร์ขึ้นมาแสดงว่าบาทหลวงคนเนี้ยที่เป็นคนแก่นอนติดเตียงคนเนี้ยมันต้องเป็นคนที่รู้หรือบาดเจ็บหรือตายโดยเหล่าแวมไพร์มาก่อนหรือเกือบปางตายโดยเหล่าแวมไพร์มาก่อนทำให้เด็กช่วยยื้อชีวิตไว้และเด็กก็สัญญาว่าจะกำจัดแวมไพร์ทั้งหมดมันเลยเหมือนเป็นแบบมิชชั่นรวมของสถานที่เลี้ยงเด็กกำพร้าที่เนี่ยว่าทุกคนจบไปจะต้องเป็นฮันเตอร์แล้วก็ล่าแวมไพร์อะไรแบบเนี้ยนะถึงที่อาจจะไม่ใช่อาชีพจริงก็ได้อาจจะมีอาชีพอื่นอีกนะแต่เราคนดูรวยมากก็เลยงงเพราะว่าตอนที่ขับรถก็ขับมินิคูเปอร์แล้วอีกอย่างแล้วไอ้ตอนที่ตัวของคีอาร์เนี่ยไปเอาของจากที่นั่นมาเนี่ยก็ไปเอารูปภาพ3คนมาก็เป็น3คนที่เหมือนกับเป็นพี่น้องกันรักกันมากแล้วเอานิ้วปิดไว้อีกรูปนึงเห็นปะเขาเอานิ้วปิดรูปปันเอาไว้แสดงว่าเขาสนิทกันมาก่อนน่าจะมีปันเจดแล้วก็ชื่ออะไรเอริไหม3 คนเนี่ยสนิทด้วยกันมาก่อนนะครับผมแล้วเขาเอานิ้วปิดหน้าปันไว้ก็เป็นหลักฐานอย่างดีว่าจริงๆแล้วอ่ะ3 คนเนี่ยเป็นเพื่อนกันแล้วเป็นเพื่อนกันแล้วถ้า2 คนนี้เป็นฮันเตอร์ปันจะไม่ใช่ฮันเตอร์หรอนี่ไงหลักฐานคีอาร์หามาได้ครับที่จะเปิดโปงว่าแกมาทำดีกับคนที่ฉันรักแกมาเป็นคนสนิทของนายของฉันได้อย่างไรเธอต้องมีจุดบอดอะไรเงี้ยก็เลยนี่นะเสนอมาให้เรียบร้อยว่าฉันไปสืบมาละแล้วฉันก็เจอแล้วจริงๆว่ามันมีหลักฐานอยู่ก็ได้หลักฐานมาด้วยนะฮะทีนี้ต้องไม่รู้ว่าพอตัวของคีอารู้แบบนี้จะบอกเจ้านาย EP ถัดไปหรือเปล่าหรือจะยังไงต่อไปเดี๋ยวต้องรอดูกันแต่ EP นี้ความรู้สึกคือนะเขาเปรียบเทียบความรักของตัวละครที่มันเหมือนถูกผูกพันกันมาแล้วตัวละครมันก็รู้สึกแหละว่ารักกันเนาะมันก็เหมือนกับตัวเองเอาออกจากตัวเองไม่ออกจากตรงนั้นไม่ได้อะคือตัวของปันเนี่ยจะกลับบ้านมากอยากทำทุกอย่างมากแต่ก็ใจอีกใจนึงก็เหมือนกับถูกยื้อเอาไว้ว่าอย่าเพิ่งไปเลยนะอยู่ตรงนี้ก่อนอะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าพอมันเป็นแบบนี้นะมันทำให้ตัวซีรีส์มันมีความแบบน่ารักขึ้นเยอะๆเลยในความสัมพันธ์ของตัวละครอะไรเงี้ยก็คือเป็นเราเราก็คงจะเกลียดแวมไพร์ไม่ลงถ้าเห็นแวมไพร์แบบรามินคือเขามีความอ่อนอ้อนเขามีความน่ารักเขามีความแคร์คนนู้นคนนี้อยู่ของเขาแล้วก็ตัวของไอริเองยังงงเลยว่าแบบเป็นแวมไพร์แก๊งที่ไม่ฆ่าใครอย่างเงี้ยคนที่เขาส่งไปฮันเตอร์เนี่ยก็ยังถูกแบบจับเอาไว้แล้วก็พาไปรักษาตัวในโรงพยาบาลไม่ได้ฆ่าให้ตายด้วยแล้วว่าตรงนี้คือจุดที่ทำให้ตัวของปันเองเริ่มมองเหล่าแวมไพร์เปลี่ยนไปรวมถึงแวมไพร์เองทั้งเมคินทั้งตัวของเมทัศเนี่ยก็เป็นผู้ดีเป็นแวมไพร์ผู้ดีจนความรู้สึกคือตัวของแบบปันก็การอยู่กับพวกเขามันก็ดีเหมือนกันนะฉันไม่รู้สึกแย่เลยกับการที่อยู่กับพวกเขามันทำให้ตัวของปันเองจะต้องเปลี่ยนไปนะว่าตัวเราจะเป็นฮันเตอร์ต่อไปไหมแต่นั่นแหละด้วยอุดมการณ์ที่แรงกล้าเราว่ายังไงก็ต้องฆ่าแต่จะฆ่าแล้วมันจะรอดแบบไหนหรือยังไงเนี่ยเราต้องรอดูตอนต่อไปที่แน่ๆคือความรู้สึกคือคนร้ายที่อยู่ข้างหลังความรู้สึกคือมันไม่ใช่คนนอนเตียงมันมีความลางสังหรณ์แปลกมันไม่ใช่แค่แบบว่าฉันทำเพราะว่าคนที่ฉันรักนอนติดเตียงฉันเลยต้องมาล้างแค้นเรารู้สึกว่ามันน่าจะไปไกลกว่านั้นในเรื่องของบทนะเพราะว่าถ้าดูจากตอนนี้รู้สึกว่าการที่มันรู้จักตระกูลนี้รู้จักแวมไพร์สายตระกูลนี้รู้จักอะไรแบบนี้มันต้องมีคนให้ข้อมูลเธอเข้าใจปะและใครที่เป็นคนให้ข้อมูลแบบตระกูลโจโนเอลมีใครบ้างสายตระกูลนี้เป็นคนไม่ดีใครเป็นคนใส่ข้อความแบบนั้นไปเพราะจะเห็นว่าเขาเป็นคนดีแล้วเขาไม่แต่งตัวอะไรแบบที่ฝั่งนั้นสร้างภาพขึ้นมาแม้ภาพจะถ่ายไม่ติดก็ตามนะนั่นแหละความรู้สึกคือมันเหมือนแม่งมันเหมือนถูกเซตขึ้นมาไว้ความคิดหนึ่งว่ามีตระกูลแบบนี้เธอต้องตามล่าตระกูลนี้ให้ครบนะตระกูลนี้เป็นคนฆ่าคนเป็นคนไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอาจจะไม่ใช่แบบนั้นและคิดว่าคนที่ใส่ความหรือใส่หัวเขาเนี่ยมันอาจจะเป็นลูกน้องคนสนิทหรืออะไรทั้งอย่างหนึ่งก็ได้ของตัวคือมันน่าจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งแต่แค่ยังไม่แน่ใจแต่คิดว่ามันน่าจะมีความเกี่ยวข้องกับตระกูลโจโนเอลเหมือนกันนะคนร้ายแต่ก็มีความป่วยตายก็อาจจะไม่ใช่แวมไพร์ก็ได้คือเริ่มเดาไม่ถูกแต่แค่รู้สึกว่ามันน่าจะเกี่ยวกับคนที่นอนอยู่บนเตียงที่เป็นคนถ่ายทอดองค์ความรู้เหล่านี้ให้แสดงว่าคนอยู่บนเตียงน่าจะเคยเป็นญาติมิตรหรือสนิทชิดใกล้กับตระกูลนี้ก็ได้หรืออาจจะเป็นคนที่มีความเกี่ยวข้องกันทางสายเลือดหรือกลุ่มกบฏใน100 ปีที่แล้วก็ได้เป็นได้หลายอย่างมากๆต้องรอดูครับผมว่ามันจะออกมาทางไหนแต่ที่เนี่ยพี่แฮมยังหาทางออกของปันไม่ได้ว่าถ้าปันเป็นฮันเตอร์จริงๆถือดาบขนาดนั้นเนี่ยแล้วปันมันเนียนอยู่แบบเนี้ยมันเนียนเกินไปเปล่าอะไรเงี้ยมันเนียนจนแบบใครจับไม่ได้เลยก็ไม่ใช่เรื่องเนาะก็รู้สึกว่าเดี๋ยวต้อง
เราว่ามันต้องมีจุดพลิกผันอะว่าทำไมตัวละครถึงเลือกที่ทำแบบนี้แล้วทำไมตัวละครถึงรักกลับมารักอีกครั้งหนึ่งหรือไว้ใจเขาคนนี้มากๆแต่สำหรับให้เรารู้สึกว่าตัวรามินไว้ใจหรือเป็นมันไว้ใจอยู่แล้วเพราะรู้สึกว่าฉันรู้ว่าเธอคือคนที่ฉันเลือกมันเป็นดวงชะตาถูกต้องตรงกันมันก็เลยแบบรู้ตัวอยู่แล้วอะไรเงี้ยว่าชอบฉันชอบเธอนะแต่อีกคนหนึ่งแค่ยังไม่รู้ตัวเฉยว่าตกลงพี่ชอบผมเพราะอะไรชอบหนูเพราะอะไรก็ต้องรอดูก่อนนะฮะโอเควันนี้ไม่ค่อยมีอะไรต้องวิเคราะห์เยอะเนาะเรื่องราวมันค่อนข้างจะตรงไปตรงมาก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันถ้าจะดูตอนเนี้ยสิ่งเดียวที่บอกได้คือเจดไม่ใช่คนร้ายสูงสุดแล้วเจดและปันเนี่ยเป็นคนร้ายเป็นพวกฮันเตอร์ที่พี่แอมมองว่าโดนหลอกใช้หลอกใช้พวกเด็กๆที่มันดูนิสัยดีเหล่านี้ให้เป็นเครื่องมือแต่ใครที่หลอกใช้เดี๋ยวต้องรอติดตามต่อไปนะครับแต่เพิ่งรู้ว่าโหแวมไพร์มีพลังนู่นนี่แต่ไม่รู้อ่านใจได้เปล่านะเด็กดมกลิ่นดีมากอาจจะอ่านใจด้วยก็ได้แต่แค่หลอกว่าอ่านใจไม่ได้รู้สึกว่าความแบบมันเป็นซีรีส์แวมไพร์ที่มีความโฮมมี่สูงแล้วกันมันมีความแบบน่ารักมวลแบบความน่ารักอยู่บ้านดูเพลินๆอะไรอย่างเงี้ยทำดีอ่ะเพลงก็เพราะ Revamp the Undead Story นะครับผมขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามได้สื่อทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แอมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย